เราต้องการรวมข้อมูลจากชีตซึ่งไฟล์ต้นทางแล้วก็ไฟล์ปลายทางเป็นไฟล์เดียวกันไฟล์นี้นะครับเรามี invoice 1 invoice 2แล้วก็ invoice 3โดยที่แต่ละชีตจะประกอบด้วยส่วนของผู้ซื้อผู้ขายตรงนี้แล้วก็มีวันที่จากนั้นจะมีส่วนของรายการสินค้าที่อยู่ตรงนี้นะครับผมต้องการจะดึงเฉพาะรายการสินค้าส่วนนี้ของแต่ละชีต แล้วก็นำไปรวมกันปกติแล้วนะครับถ้าเกิดข้อมูลมันอยู่บนชีตแบบนี้แล้วถ้าเราสามารถทำเป็นเทเบิลได้การรวมไฟล์จะทำได้ง่ายนะครับแต่ว่าข้อมูลแบบนี้เราไม่สามารถเปลี่ยนหน้าตาเนี้ยให้กลายเป็นเทเบิลได้วิธีทำยังไงมาดูกันในคลิปนี้ครับขั้นตอนแรกนะครับเราต้องเขียนโลเคชันของไฟล์ขึ้นมาก่อน ผม insert sheet 1อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็เขียน location ของไฟล์โดยใช้สูตรนี้ที่ช่อง A1 อยู่ตรงนี้นะครับจากนั้นตรงนี้นะครับผมระบุว่าเป็นไฟล์ path จากนั้นนะครับไปที่ data แล้วก็ get data from table range ตรงนี้นะครับในหน้าของ Power Query ตอนนี้นะครับเราได้ข้อมูลเป็นไฟล์ path ตัวนี้แล้วแต่ว่ามันอยู่ในรูปแบบของ table อยู่ เราต้องการแสดงข้อมูลที่อยู่ในไฟล์นี้นะครับเราคลิกขวาแล้วก็กด Drill down มันลงมาจากนั้นเราต้องการโชว์ข้อมูลในไฟล์เราใช้คำสั่ง file content เปิดวงเล็บแล้วก็ปิดวงเล็บต่อท้ายตรงนี้มันก็จะแสดงออกมาให้เห็นเป็นไฟล์ Excel แล้วจากนั้นเราใช้คำสั่ง excel.workbook เปิดวงเล็บแล้วก็ปิดวงเล็บคำสั่งนี้นะครับมันจะแสดงให้เห็นว่าในไฟล์ Excel ตัวนี้มีชีตอะไรอยู่บ้างตอนนี้เรามีชีตอยู่3ชีตเป็นชีต Invoice แล้วก็มีชีตชื่อชีต1อยู่ตรงนี้เป็นชีตที่เราสร้างเพิ่มขึ้นมาแล้วก็เราระบุไฟล์ path เอาไว้ข้อมูลใน Invoice นะครับก็จะเห็นในชีตว่าจะมีทั้งหมด7คอลัมน์อยู่แล้วก็จะมีรายละเอียดใน Invoice จากนั้นนะครับเราต้องสร้างตัวอย่างข้อมูลในการ transform ข้อมูลตัวนี้ออกมาผมจะเลือกตัวอย่างข้อมูลเป็น Invoice by 1นะครับที่ชีต Invoice 1ผมคลิกขวาที่ Table ตรงนี้แล้วก็ผม add as new query นะครับตัวนี้นะครับผมจะตั้งชื่อว่า transform ไว้นะครับจากนั้นสิ่งที่เราต้องการก็คือเราต้องการพื้นที่ส่วนนี้นะฮะผมจะฟิลเตอร์ที่คอลัมน์4นะครับโดยที่จะไม่เอา null จากนั้นผมเลือกคอลัมน์2คอลัมน์4คอลัมน์5แล้วก็คอลัมน์6ตอนเลือกนะครับกด Ctrl เอาไว้แล้วเลือกจากนั้นคลิกขวานะครับแล้วก็ remove other column แล้วก็ไปที่ transform กด use first row as header ตรงนี้เพื่อโปรโมท header ตัวนี้ขึ้นไปตอนนี้เราได้ข้อมูลตามที่เราต้องการแล้วเป็นตัวอย่างจากนั้นนะครับเราเข้ามาที่ View แล้วก็เปิด Advanced Editor ใน Advanced Editor ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเลือกเฉพาะสเต็ปที่เป็นการ transform ข้อมูลซึ่งมันก็คือก้อนนี้นะฮะส่วน3บรรทัดบนตรงเนี้ยมันไม่ใช่การ transform ข้อมูลมันเป็นการระบุเฉยๆว่า Excel ตัวเนี้ยมันชื่อไฟล์ path นะครับเราดึงข้อมูลมาจากไฟล์ path แล้วเราก็แสดงข้อมูลโดยใช้ Excel Workbook ตามด้วยไฟล์ .content แล้วก็ถัดมาตัวนี้เราระบุว่าเราดึงตัวอย่างข้อมูลมาจาก
ชีตชื่อ invoice 1ดังนั้น3บรรทัดบนตรงนี้นะครับเราจะลบออกผมเคาะ let ลงมานะครับทีนี้เราจะสร้างฟังก์ชันนะครับผมสร้างฟังก์ชันโดยที่ระบุว่าตัวนี้มันคือ data as table นะครับจากนั้นที่ let ตรงนี้นะครับผมระบุ source เท่ากับ data แล้วก็ comma ซึ่ง data ตัวเนี้ยก็คือตัวนี้นะครับตัวเดียวกันแล้วก็สเต็ปนี้นะครับสเต็ปนี้เดิมมันอ้างอิงที่ sheet invoice 1ตรงนี้เราต้องเปลี่ยนให้เป็น source แทนเดี๋ยวเราจะเอาตัวนี้มาแทนค่าที่ตรงนี้ก้อนนี้นะครับเปลี่ยนเป็น source จากนั้นกดดันตรงนี้เราได้ฟังก์ชันขึ้นมาแล้วนะครับตอนนี้เรากลับมาที่ไฟล์ path ตรงนี้นะครับจากข้อมูลในไฟล์นี้เราต้องการ sheet invoice 1 2 3ส่วน sheet 1แล้วก็ไฟล์ path ตรงนี้เราจะไม่เอานะครับผมมาที่ name ตัวนี้แล้วก็ผมใช้ text filter ผมระบุว่าผมจะเอาข้อมูลที่ contain คำว่า invoice กดโอเคจากนั้นนะครับ3คอลัมน์ท้ายเราไม่เอานะครับผมเลือกคอลัมน์ไอเทมกดชิปค้างไว้เลือกคอลัมน์ท้ายคลิกขวาแล้วก็ remove คอลัมน์ตรงนี้จากนั้นนะครับไปที่ add column แล้วก็ revoke custom column เราระบุนะครับตัวนี้ฟังก์ชัน query นะครับเราระบุเป็น transform ก็คือตัวที่เราสร้างไว้ตัวนี้ตัวเดียวกันแล้วก็ที่ตรงนี้นะครับ data เราเลือกเป็น column name แล้วก็ตรงนี้เป็น data กดโอเคเราจะได้คอลัมน์ใหม่ขึ้นมาเป็นคอลัมน์ชื่อ transform แล้วก็ข้อมูลในคอลัมน์ transform ก็คือจะเป็นข้อมูลที่เรา transform ในฟังก์ชันเอาไว้จากนั้นคอลัมน์นี้นะครับคอลัมน์ data เราไม่ใช้แล้วคลิกขวาแล้วก็ remove ออกได้เลยถัดมานะครับเรา expand คอลัมน์ transform ออกมาได้กดโอเคเราจะได้ข้อมูลตามที่เราต้องการแล้วครับชีทแรก invoice 1นะครับมีข้อมูลดังนี้แล้วก็เป็นชีท2แล้วก็ชีทที่3 invoice 3อยู่ตรงนี้